ด้วยนะคุณนันทินีค่ะใช่ค่ะถ้าหากว่าเราสามารถตัดทัวร์ศูนย์เหรียญออกจากระบบได้ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของที่พักที่ไม่ได้รับอนุญาตออกไปด้วยนะคะเป็นปัญหายืดเยื้อมานานนะคะ8-9 ปีเป็นปัญหามาตลอดเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะสอดคล้องกับช่วงเวลาที่มีการออกกฎกระทรวงค่ะของมหาดไทยในการที่จะให้อาคารประเภทอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่โรงแรมเนี่ยสามารถที่จะเข้าระบบได้อย่างถูกต้องด้วยเช่นกันนะคะตามสถิติของกรมการท่องเที่ยวค่ะระบุว่าณตอนนี้นะคะมีโรงแรมที่อยู่นอกระบบค่ะมากกว่า 10,000 แห่งนะคะหรือคิดเป็นจำนวนห้องก็ประมาณ 500,000 ห้องเลยทีเดียวค่ะซึ่งถ้าหากว่าไปดูพรบของโรงแรมนะคะเราพบว่ามีการปรับปรุงกันอยู่เพียงครั้งเดียวค่ะเมื่อปี 2547 ทั้งที่มีการเริ่มใช้กันตั้งแต่ปี 2478 เลยนะคะมาดูประเภทของโรงแรมกันบ้างค่ะประเภทโรงแรมมีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะคะอย่างแรกคือมีห้องพักอย่างเดียวค่ะอย่างต่อมาคือมีห้องพักและห้องอาหารด้วยนะคะส่วนที่ 3 เป็นห้องพักห้องอาหารห้องสัมมนาหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะและถ้าหากว่าครบทั้ง 3 อย่างนั้นนะคะก็คือเป็นโรงแรมที่มีบริการครบทุกอย่างมีอยู่เพียง 348 ห้องเท่านั้นเองนะคะจะเห็นได้ว่าตัวเลขห่างกันค่อนข้างเยอะจาก 3 ประเภทแรกค่ะคุณผู้ชมคะในปี 2551 ค่ะทางด้านของมหาดไทยมีความพยายามที่จะนำโรงแรมที่ไม่ถูกต้องนั้นมาเข้าสู่ระบบนะโดยให้มาจดทะเบียนกันภายในระยะเวลา 1 ปีค่ะก็คือปี 2552 นั่นเองซึ่งก็พบว่ามีโรงแรมที่มาขอยื่นจดทะเบียนอยู่ประมาณ 3,700 แห่งนะคะแต่ก็พบว่าไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้ค่ะเนื่องจากว่าติดล็อกข้อกฎหมายนะดังนั้นในปี 2552 ค่ะจึงมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะที่ชื่อว่าคณะกรรมการแก้ไขปัญหาโรงแรมผิดกฎหมายพบปัญหา 3 เรื่องด้วยกันค่ะที่ว่าทำไมโรงแรมนอกระบบถึงเข้าไม่ได้อย่างแรกเป็นเรื่องของผังเมืองค่ะหมายความว่าโรงแรมนั้นนะคะเป็นการตั้งอยู่ในบริเวณที่ผังเมืองไม่อนุญาตให้มีโรงแรมค่ะส่วนที่ 2 ที่จอดรถนะคะโรงแรมขนาดเล็กค่ะจะมีต้นทุนน้อยพื้นที่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีความสามารถในเรื่องของการหาพื้นที่จอดรถได้ส่วนที่ 3 ค่ะเป็นเรื่องของตัวอาคารหมายความว่าอะไรการก่อสร้างโรงแรมขนาดเล็กนะคะมีการใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนดนั่นเองค่ะมาดูถัดไปนะคะก็คือในเรื่องของทีนี้ความพยายามในการที่จะนำโรงแรมที่อยู่นอกระบบเข้ามาสู่ในระบบนะคะก็มีความต่อเนื่องค่ะจนกระทั่งมาล่าสุดนะคะมีการออกกฎกระทรวงค่ะกำหนดลักษณะอาคารประเภทอื่นนะคะที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมปี 2559 กฎระเบียบเหล่านี้นะคะจะทำให้โรงแรมประเภทที่ 1 และที่ 2 นะคะสามารถที่จะใช้เวลาประมาณ 5 ปีในการที่จะเข้าสู่ระบบได้นะคะบางพื้นที่ที่มีพื้นที่พาณิชย์หรือว่าห้องโถงไม่เกิน 300 ตารางเมตรนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะมีที่จอดรถค่ะส่วนเรื่องปัญหาของวัสดุก่อสร้างที่อาจจะอิงกับบริษัทโรงแรมที่มีมาตรฐานสูงก็มีการปรับลดลงมาค่ะแต่ว่ายังจะต้องอิงกับเรื่องของมาตรฐานที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยอยู่นะคะถ้าหากว่าสามารถดำเนินการได้ทั้งหมดนี้ค่ะก็คาดว่าจะทำให้โรงแรมที่อยู่นอกระบบนั้นสามารถเข้ามาอยู่ในระบบได้มากกว่าครึ่งหนึ่งเลยค่ะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมโรงแรมไทยหรือ THA ระบุว่าในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวของไทยเติบโตเฉลี่ย16-17%ค่ะจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ 14 ล้านคนในปี 2552 เพิ่มมาเป็นกว่า 29 ล้านคนเมื่อปี 2558 ค่ะส่งผลให้มีคนสนใจเข้ามาดำเนินธุรกิจโรงแรมกันมากขึ้นแต่จากข้อมูลกลับพบว่ามีโรงแรมหลายแห่งที่ดำเนินธุรกิจไม่ถูกต้องตามกฎหมายนอกจากกระทบต่อคุณภาพและการแข่งขันของธุรกิจแล้วนะคะยังส่งผลต่อการจัดเก็บรายได้ภาษีของรัฐด้วยค่ะส่วนของภาษีโรงเรือนซึ่งท้องถิ่นเก็บเนี่ยในถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยก็จะเสียในอัตรา 12.5% ของการประเมินรายได้นะครับในขณะที่ถ้าเป็นลักษณะของการที่เขาจดทะเบียนเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยและเขาคำนวณรายได้ของเขาเป็นรายเดือนเนี่ยอัตราค่าเข้าพักเนี่ยในอัตรารายเดือนเนี่ยมันจะถูกกว่ามากแถมภาษีโรงเรือนสำหรับพวกบรรดาที่เข้าพักรายเดือนเนี่ยยังสามารถที่จะจ่ายเพียงครึ่งเดียวของค่าเช่านะครับและอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไปจ่ายเป็นลักษณะของการเช่าเฟอร์นิเจอร์ซึ่งตรงนี้เสียภาษีการค้าเพียงแค่ 3%สำหรับการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญในช่วงที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติการจัดทำและลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการกำกับดูแลความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทยค่ะเพื่อการขยายความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างไทยและจีนซึ่งก็เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายขณะเดียวกันสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะหรือว่า
และนะคะกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้มีการกำหนดราคาขายทัวร์ขั้นต่ำที่ 1,000 บาทต่อคนต่อวัน เพื่อให้บริษัททัวร์สามารถกำหนดราคาขายแพ็กเกจแล้วก็เดินหน้าทำการตลาดต่อไปได้ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มใช้ก่อนต้นเดือนตุลาคมนี้นะคะซึ่งก็เป็นช่วงวันหยุดเทศกาลวันชาติจีน อีกทั้งได้เสนอให้รัฐบาลของไทยค่ะยกเว้นค่าวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจีนเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระต้นทุน ด้านธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเตรียมประเมินผลกระทบจากมาตรการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจค่ะเนื่องจากว่ารายได้ภาคการท่องเที่ยวมีสัดส่วนถึง15%ของ GDP นะคะเบื้องต้นก็พบว่าในปีนี้นักท่องเที่ยวจะลดลงกว่า 200,000 คนเลยทีเดียวนะคะส่วนปีหน้าคาดว่าจะลดลง 100,000 คนค่ะขณะที่ผู้ประกอบการโรงแรมที่ได้รับผลกระทบนะคะยังเป็นกลุ่มรายกลางแล้วก็รายเล็กค่ะมาดูกันนะคะว่าช่วง 8 เดือนที่ผ่านมานะคะนักท่องเที่ยวนั้นมีจำนวนเท่าไหร่กันบ้างค่ะมาดูกันเลยนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะอยู่ที่ 4,000,000 คนนะคะ 22,400,000 คนค่ะมีการขยายตัวค่ะ11.83%ถือว่าเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุดในรอบ 5 ปีนะคะถือเป็นข่าวดีค่ะแล้วก็รายได้อยู่ที่ประมาณ1 ล้านบาทนะคะขยายตัว11.83%เช่นกันนะคะก็เป็นรายได้สูงสุดในรอบ 5 ปีค่ะนี่เป็นตัวเลขในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมานะคะอีกไม่กี่วันค่ะจะเข้าไตรมาสที่ 4 แล้วนะคะก็จะเป็นช่วงที่เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยววันหยุดค่อนข้างเยอะค่ะการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศยังคงจำเป็นอยู่นะคะแต่การกำหนดทิศทางนะคะยังสำคัญเลยค่ะว่าผู้ประกอบการจะมีการปรับตัวเข้ากับการปรับปรามมาตรการของการแก้ปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญได้แค่ไหนเพราะว่าชาวจีนนะคะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักของไทยอันนี้ต้องปฏิเสธไม่ได้เลยทีเดียวค่ะค่ะซึ่งการแก้ไขปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญที่อาจทำให้นักท่องเที่ยวลดลงในปีนี้นะคะแต่ทว่าอาจจะส่งผลดีก็ได้ในการได้มาซึ่งรายได้ที่ถูกต้องแล้วก็ระยะยาวด้วยนั่นน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วก็เกิดประโยชน์กับการท่องเที่ยวไทยอย่างแท้จริงนะคะใช่ค่ะขอบคุณค่ะ